นี่ไงน้องมาได้ยินไหมเนี่ยอยู่ทางเนี้ยน้องมาร์คเมื่อกี้พ่อเหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เลยเสียงมันเหมือนแบบเสียงเหมือนไซเรนเฮดที่เราเคยเจอเลยอะนี่ไงน้องมาร์คได้ยินไหมเนี่ยอยู่ทางเนี้ยน้องมาร์คเมื่อกี้น้องมาร์คเห็นหรือเปล่าไหนน้องมาร์คลองขึ้นไปดูข้างบนนี้สิว่ามันดูชัดๆหน่อยเห็นอะไรไหมเห็นนะเห็นอะไรอะไซเลนเฮดครับไซเลนเฮดโดนัทเหรอไซเลนเฮดผีรถตังโอ้มีไซเรนเฮดโดนัทด้วยนี่ไงเฮ้ยน้องมาร์คว่าแต่เราจะทำยังไงกันดีอะมันมาบุกบ้านเราอย่างเงี้ยโอ้ฟังก็แล้วต้องมีปืนเลือกตัวใหญ่พอดีโอเคน้องมาร์คงั้นน้องมาร์คเอาปืนนี้ไปยิงเลยนะไปพ่อคิดว่าอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้หรอกเรากลับเข้าไปในบ้านดีกว่าป่ะน้องมาร์คเข้าบ้านกันนี่มานี่เร็วไปบ้านเราสิน้องมาร์คเราเกือบไม่รอดแล้วอะไซเรนเฮดมันเดินผ่านบ้านเราไปเนี่ยเพราะว่าในตอนเนี้ยเราแอบอยู่ในบ้านกันดีกว่านะถ้าออกไปอะเราโดนไซเรนเฮดเหยียบแน่ๆเลยเฮ้ยโลโคตรกินใจต้องตายเลยโอเคงั้นเราอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปไหนนะ